สถานการณ์อย่างนี้เราต้องอยู่กับมันนะครับแล้วเราก็อยู่กับมันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าผมบอกลูกน้องผมว่า1เกรงได้แต่อย่ากลัวนะครับเกรงได้แต่อย่าไปกลัวมากเราเกรงเรารู้ว่าตรงไหนคือควรที่ไปตรงไหนคืออันตรายตรงไหนคือไม่อันตรายช่องใหม่พันธรักษาของเรามีข่าวดีมาบอกหากเรามียอด Subscribe ครบ 1,000 Subscribe เราจะแจกรางวัลมูลค่า 100,000 บาทกติกาง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้นะคะอย่าพลาดมาเป็นผู้โชคดีกับเรานะอย่างเมื่อวานเนี้ยค่ะลิตาคุยกับเพื่อนเขาไม่ได้ป่วยเป็นอะไรนะคะเขาอยากจะมาทำเกี่ยวกับสุขภาพความสวยความงามผิวพรรณที่โรงพยาบาลทีนี้เขาก็เกรงว่าโรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อโรคระบาดช่วงนี้หรือเปล่าคือด้วยข้อมูลตรงนี้ค่ะอยากจะให้คุณหมอช่วยบอกความจริงเขานิดนึง ว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องป่วยก็สามารถมารับบริการสร้างสุขภาพที่ดีเสริมภูมิคุ้มกันได้คือเราพูดในสถานะทั่วไปก่อนเนาะว่าเวลาข่าวสารที่มันออกทั่วไปเนี่ยมันคือข่าวสารของโรงพยาบาลรัฐทั่วไปที่ออกไปว่าพอเวลามีผู้ป่วยเข้ามาเยอะๆนะครับผู้ป่วยโรคระบาดเข้ามาเยอะแปลว่าอะไรแปลว่ากิจกรรมเขาก็แน่นในการดูแลตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นโรงพยาบาลรัฐพอแน่นในการที่ดูแลนี้เรื่องของพื้นที่อื่นๆที่ในการจัดมันก็อาจจะมีบ้านที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาเลยเพื่อดูแลคนที่จำเป็นก่อนดูแลคนที่เป็นผู้ป่วยโรคระบาดก่อนเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการประกาศว่าเกี่ยวกับโรคพวกนี้ไม่ต้องเข้ามานะสิ่งเหล่านี้เป็นการสื่อสารทำให้คนทุกคนเข้าใจว่าทุกโรงพยาบาล ไม่ต้องเข้ามานะครับซึ่งถามว่าในภาคเอกชนทุกแห่งเนี่ยนะครับหรือโรงพยาบาลรัฐบางแห่งก็ตามที่จัดพื้นที่ดีๆเนี่ยนะครับในพื้นที่บริการเหล่านี้เขาจัดโซนนิ่งได้ดีอยู่แล้วทุกที่เหตุผลเพราะอะไรเพราะเขาต้องป้องกันพนักงานของเขาเองอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับแล้วก็ต้องป้องกันคนไข้หรือผู้ป่วยที่ต้องมาหารายวันอยู่แล้วเรามีผู้ป่วยเบาหวานความดันผู้ป่วยที่เป็นท้องเสียที่จะต้องมาโรงพยาบาลถูกไหมครับผู้ป่วยที่เป็นไม่ว่าจะเป็นหนักมากอุบัติเหตุถ้าเราปล่อยให้เขามาปนกับผู้ป่วยโรคระบาดมันก็อันตรายเพราะฉะนั้นทุกโรงพยาบาลเนี่ยเขาต้องมีมาตรการในการโซนนิ่งเหมือนตัวอย่างของที่นี่เนี่ยเราอันนี้เป็นคอนเซปต์ตั้งแต่แรกเลยที่เราทำพื้นที่ตรงนี้เราเรียกมันว่า A+ Zone ซึ่งเดี๋ยวอาจจะพาชวนคุณดิตาไปดูนิดนึงนะครับเราจัดเป็นโซนเฉพาะชั้นเลยนะครับเฉพาะชั้นเลยเป็นโซนที่เราเรียกว่า Wellness นั่นแสดงว่าแปลว่าอะไรแปลว่าต่อไปนี้โรงพยาบาลไม่ใช่สำหรับคนป่วยต่อไปแล้วโรงพยาบาลโดยคอนเซปต์ของเราก็คือว่าเป็นที่ที่ทำให้คนอยากมีสุขภาพดีแล้วมานะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าถ้าคนที่ไม่ได้ป่วยเลยแต่ถ้ารู้จักวิธีในการดูแลตัวเองแบบรู้ข้อมูลนะครับรู้ทันข้อมูลก็จะสามารถทำให้อยู่ได้แบบมีความสุขแล้วก็อยู่แบบสุขภาพดีแบบนี้ก็ทั้งประเมินสถานการณ์แล้วก็ประมวลข้อมูลก่อนเข้ารับบริการเลยใช่ไหมคะคุณหมอใช่ครับแล้วอย่างนี้ค่ะด้วยข่าวสารข้อมูลตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีหลากหลายด้านนะคะมันมีผลไหมคะกับการที่คนจะเข้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลในส่วนของศูนย์สุขภาพมีไหมคะมีผลมากครับจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีผลทั้งคนให้บริการและคนรับบริการนะครับถ้าว่ากันไปเนี่ยในสภาวะบางจังหวะเนี่ยคุณหมอเองก็เริ่มกลัวคุณหมอก็กลัวเหมือนกันเหรอครับเพราะฉะนั้นในเราก็ต้องมีการเลือกว่าในส่วนของบางหัตถการหรือบางการรักษาที่มันมีความสุ่มเสี่ยงในการรักษานะครับที่จะทำให้เกิดการเขาเรียกว่าอะไรนะการทางเดินหายใจหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับอาทิเช่นอย่างเช่นทำฟันนะครับทำฟันเนี่ยเราก็ยังเปิดให้บริการเฉพาะส่วนที่มีความจำเป็นแต่ถ้าส่วนที่ไม่มีความจำเป็นมากที่เป็นลักษณะที่ว่ารอได้เราก็อาจจะพยายามเลื่อนไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าการทำฟันเนี่ยบางจังหวะมันมีการฟุ้งกระจายมันมีการฟุ้งกระจายตรงเนี้ยเราก็จะมีเป็นลักษณะบางอย่างเพราะฉะนั้นการรักษาทางความสวยความงามก็เช่นกันเราก็จะต้องเลือกคุณหมอก็จะต้องเลือกว่าการรักษาอะไรทำได้อันไหนทำไม่ได้ซึ่งตรงนี้แหละคือสิ่งที่จะต้องแลกเปลี่ยนกันระหว่างผู้ป่วยกับโรงพยาบาลกับหมอนะครับค่ะคือดีใจมากที่วันนี้มาแล้วก็แอบถามรีเซพชันข้างล่างว่าดร.ดิวัฒน์อยู่ไหมแล้วก็ได้ขึ้นมาคุยก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะเพราะว่าทีแรกก็อยู่บ้านมาหลายวันก็เบื่อมากๆค่ะไปไหนก็ไม่ได้กลัวโควิดไปหมดเลยแต่พอดีว่าเลื่อนแล้วก็เห็นว่าที่นี่ค่ะมีศูนย์สุขภาพแล้วก็แอบเป็นศูนย์ความงามเลยอยู่บ้านก็ทำสวยอยากทำสวยค่ะเป็นธรรมดาของผู้หญิงใช่ไหมคะยินดีครับเพราะว่าเราเองก็อย่างผมเนี่ยบางวันผมก็ไปใช้บริการนะค
นะครับไปใช้บริการอยู่ที่นั่นบางที2-3 ชั่วโมง โอ้ แล้วผมก็มีให้น้องๆที่อยู่หน้างานที่ช่วงที่เขาทำเหนื่อยๆบอกว่าน้องๆที่ทำนะเดินออกไปตากแดดใช่ไหมโอเค เดี๋ยวมาเลยรับบริการในส่วนของการเสริมผิว เพื่อให้ผิวใสกระจ่างใสฟรีคนละ1 รายการ พยาบาลที่นี่ทำฟรีเหรอคะ ใช่ครับ งั้นลิตาต้องขอส่วนลดพิเศษคุณหมอแล้วล่ะค่ะ นะครับเพราะว่าเขามีความเสี่ยงเขาไป ค่ะ ทำงานอยู่หน้างานแล้วก็ตากแดดอะไรต่างๆเนี่ยครับต้องออกไปข้างนอกกันนะครับเพราะ drive thru เราก็ใส่ชุดคลุมยาวเลยก็เราก็บอกเอาเลยมาจัดให้เลยคนละ1 รายการ คนละ1 โดส จัด เข้าไปเลย นะครับผม เมื่อกี้เดินผ่านขึ้นมาจากชั้น4ใช่ไหมคะ ครับ ตึก1ก็เห็นพื้นที่ด้านหน้าก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบหนาแน่นหรือแออัดมากนะคะ คือทุกคนอ่ะมีระยะห่างของทุกคนอยู่แล้ว ถ้าเราอย่างที่คุณหมอบอกป้องกัน แล้วก็สวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆนี่คือปกติเลย ถูกต้อง ซึ่ง ครับ จริงๆแล้วประเทศอื่นเนี่ยอย่างประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นปกติแล้วใช่ไหม ตั้ง คะ แต่ไหนแต่ไรแล้วครับ มีประเทศเรานี่แหละ เพิ่งจะเริ่มกัน ครับ ก็เลย แต่ แต ว่าก ก็ ตื่น ถือว่าดีครับก็ถือว่าดี ค่ะ ก็เป็นสิ่งการเริ่มต้นที่ดี ได้ค่ะเดี๋ยวลิตา เดี๋ยว ก็จะไปชั้น4เห ไป มือน ที่ กัน ชั้น4กันนะครับ ได้ค่ะคุณหมอ ได้รับ เดี๋ยวคุณหมอจะพาลิตาไปดูด้วยใช่ไหม เดี๋ย คะ วไปด้วยกัน ได้เลยค่ะ ผม รบกวนหน่อยนะ ยิน คะ ดีครับ ถึงแล้วครับชั้น4คุณลิตาเดี๋ยวมาดู ตรงนี้เราเรียกว่าเอพัสโซน ว้าวใหญ่ นะครับ มากเลยนะคะคุณหมอ เราใช้พื้นที่ทั้งฟลอร์เลยครับคุณลิตานะครับอันนี้ก็คือทั้งชั้นที่ถ้าเป็นข้างล่างนี่ก็เป็น OPD นะครับ OPD เป็น OPD ทั้งหมดแต่ว่าข้างบนเนี่ยเราทำมันเรียกว่าศูนย์สุขภาพดี ศูนย์สุขภาพดี ทำไม อ๋อทำไมล่ะ ทำไมคนสุขภาพดียังต้องมาโรงพยาบาลสงสัยไหมครับ สงสัยค่ะ เพราะว่าถามว่าถ้าเราสุขภาพดีคือเรา เช่น เราไม่มีไขมันในเลือด เราไม่มีความดันไม่มีเบาหวาน เราออกกำลังกายประจำทุกคนก็บอกว่าพอแล้ว อ่า ถูกไหมฮะ ค่ะ แต่เราจะเรียกมันว่า A คุณมีสุขภาพดีแค่ A อ๋อ นะครับแต่ว่าศูนย์เนี้ยเราตั้งชื่อเขาว่า A plus zone A plus A plus zone แปลว่าอะไร แปลว่าคุณสามารถจะดีได้แบบ A บวก A บวกเลยได้ไหมคะ ใช่ A บวกเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยนะครับต่อให้เราสุขภาพดีแต่บางอย่างเนี่ยเราก็ขาดโดยเราไม่รู้ตัว ค่ะ นะครับอาทิเช่นวิตามินดี วิตามินดี ครับวิตามินดีเนี่ยคนเอเชียเนี่ยขาด 40% 40%เลยเหรอคะ ครับโดยไม่รู้แล้วตัววิตามินดีสำคัญยังไง มันทำให้การดูดซึมแคลเซียมไม่ได้ ค่ะ อย่างผมเนี่ยตีกอล์ฟทุกอาทิตย์ก็ยังขาดวิตามินดี โหเรียกว่าออกกำลังกายนี่ก็มีภาวะที่สามารถขาดวิตามินดีได้เหมือ ใช่ นกัน คือมันบอกว่าการได้แดดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอ มันไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นมันต้องมาตรวจแล้วก็ต้องมาเสริม มาเสริมอุ้ยนี่ไงพี่ ใช่ ตา ค แอ รั บบ เห็นนี่ ป้องกันเสริมสร้างฟื้นฟู และขยายขอบเขตให้คุณมีสุขภาพได้ดีสูงสุด ใช่ อ๋อ คือคำว่าดีของเราอาจจะอยู่ตรงนี้ ค่ะ แต่ดีสูงสุดเนี่ยเอพลัส มั มัน นอยู่ตรง สู นี้ งขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ ใช่ หมอ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์ที่สุดนั่น ค่ะ แสดงว่าเราจะเกิดอะไรครับ ชีวิตเราก็จะ สม ยืน ดุ ยา ล วสมดุลยืน ใน ยาวขึ้น ร่างกายใช่ไหม ครับ คะ เรามีอย่างเช่นยีนเทสเนี่ยนะครับ อ๋อมีจีนเทสด้วยหอ ใช่ คะ เรามีจีนเทสที่เราจะดูว่าเรามีความเสี่ยงต่อมะเร็งชนิดไหนบ้าง อ๋อ นี่ก็สามารถเช็ค DNA ได้เลย ใช่ ว่า อย่างสมมติผม มะเร็ง เช็ค ไหม แล้วเนี่ยถ้าเกิดผมมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอด ค่ะ ผมจะทำไงแน่นอนผมก็ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องของการสูบบุหรี่หลีกเลี่ยงเรื่องของที่ที่มีอากาศที่ไม่ค่อยดี ค่ะ ใช้เครื่องกรองอากาศ อืม แล้วก็ฝึกว่ายน้ำมันก็มี ช่วย วิธี ปอด ป้องกัน ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น ค่คุณหมอ ถ้าเรารู้ถ้าถาม ค่ะ ว่าถ้าเราไม่มาตรวจเราจะรู้ไหม ไม่มีทาง ไม่มีทาง แน่นอน เราก็รู้สึกว่า มี สุขภาพดีถูกต้องจนกระ ทั่ง ทั่งวันหนึ่งเราก็มีอาการแล้ว ค่ะ นะครับสังเกตว่าที่นี่เราจะใช้ชื่อเนี่ยนะครับเราจะไม่ได้ใช้ชื่อในเชิงที่เป็นคลินิก ค่ะ นะครับเราจะใช้ไม่ว่าอย่างเช่นเห็นไหมจากข้างล่างเราเขียนว่า Agile the Move Center เอจายคืออะไรคะคุณหมอ คือการเคลื่อนไหวเสริมสร้างการเคลื่อนไหวนะครับจริงๆก็คือเรื่องของการทำกายภาพ แต่ว่าเราจะมีลักษณะของการใช้เทคโนโลยีมาช่วยให้การกายภาพเนี่ยมันได้ประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้วอย่างถามนิดนึง นะครั ค่ะ บ คุณหมออย่างพวกแบบว่าลิตาเป็นคนชอบนอนผิดท่าตอนกลางคืนอย่างเงี้ย ครับ ค่ะ ต้องควรที่จะมาทำแบบกายภาพบ้างไหมคะเพราะบางทีรู้สึกว่ามันปวดเมื่อยแบบไม่มีสาเหตุเลยค่ะคุณหมอ ใช่เราหนึ่งมาคุยกับคุณหมอก็จะดูเรื่องของสภาพท่านอนโพสเชอร์ต่าง ค่ะ ๆ ลักษณะหมอนลักษณะการนอน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถึงมาสู่ขั้นตอนของการรักษา แล้วก็ไปสู่ขั้นตอนของการป้องกัน อ๋อ นะคือสำคัญคือการรักษาเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นปลายทาง แต่สำคัญที่สุดคือเราจะสอนให้คุณลิตารู้ แล้วกลับไปป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดอีก อ๋อ ได้อย่างไรอันนี้คือ นี่เอง คือที่ ที่นี่ นี่คือที่นี่นะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคราวหน้าลิตาต้องมาทำยีนเทส เพื่อดูว่าเสี่ยงอะไรบ้าง ครับหรือเราอยากลดน้ำหนัก ค่ะ
โดยที่ของมันก็อยากทาน เหมือนคุณหมอเห็นภาพเลยอะ ใช่ไหมฮะขนมก็ยังอยากทาน ออกกำลังกายก็ไม่ค่อยมีเวลาไปออก ค่ะ แต่อยากลดน้ำหนักทำยังไง นั่นน่ะ นี่ สิ คือ คะ สิ่งที่มันต้องทำได้ ผมให้โจทย์กับทีมไปว่า นี่คือไลฟ์สไตล์คลินิกที่เราจะต้องทำออกมา เพราะว่าคนเราเนี่ย ถ้าเขาทำได้แบบที่บอก ค่ะ ไม่มีใครมาหาเรา ใช่ใช่คืออย่า เขาก็ ว่า ผอ แต่ มอยู่แล้ว การ ถูก ก็ ไหมครับ ทำเองไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันไหมครับ ได้เลยค่ะคุณหมอโหนี่คุณหมอลดไปถึง8 กิโลเลยเหรอคะ ครับ คือในช่วงตอนนั้นที่เป็นโควิดใช่ไหมครับ ค่ะ เราก็รู้สึกว่า เราอยู่บ้านอย่างที่บอก เราจะหาความสุขในการอยู่บ้านได้ยังไง คนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บ้านน้ำหนักขึ้นนะ ถูก คะ ต้อง นี่คือสิ่งที่ผมพยายามคิดว่าเราจะต้องไม่ทำให้เหมือนคนอื่น อ๋อ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่บ้านแล้วเรามีความสุขแล้วเราจะน้ำหนักลดได้ยังไง ค่ะ อันนั้นก็คือการตั้งโจทย์ของผม จ ต ด อนนั้น จดของคุณหมอนี่แอดวานซ์มาก ครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกข้างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ